นี้เรามาถึงอำเภอดอนสักแล้วครับจะถึงอำเภอดอนสักพายุฝนตกมืดครึ้มหมดแตกต่างกับอันดามันนี้มีฝนครึ้มมีเมฆครึ้มแต่ตกนิดหน่อยตกกระปิดกระปอยที่นี่ตกประมาณระดับ2-3ครับแต่ฟ้ามืดเมฆเป็นทิวดำดูเลยเดี๋ยวเราจะไปดูคลื่นของอ่าวไทยกันครับว่าเรือลมพญาคลื่นนี้ที่ดูนี่ประมาณไม่น่าถึง3 เมตรครับตอนนี้ก็3 เมตรกว่าครับ3 เมตรกว่าน้ำลมแรงนะเรา3 กว่าครับยืนไม่ไหวแล้วลมแรงครับ3 บวกครับ3 บวกเรือลงพญาครับ3 บวกแล้วมีเกาะฟังอยู่น่าจะ4 บวกนะครับณปัจจุบันนี้เวลาบ่าย5 โมงเย็นครับ5 โมงเย็นตอนนี้5 โมงเย็นครับลมแรงมากใหญ่ดีครับใช้ได้คลื่นประมาณ3 บวก3 บวกลมก็3 บวกไม่ไหวแล้วนี่แหละครับพายุอะไรนะปลาบึกครับพายุปลาบึกลมแรงจริงๆ3 บวกครับ3 บวกอยู่